ดีค่ะอนุยชุติประภานะคะวันนี้อนุยอยากจะมาเล่าถึงสิ่งที่อนุยเคยประสบปัญหามานั่นคือหัวเข่าอะค่ะมันเสียววับวับไม่ทราบใครเคยเป็นหรือยังนะคะปัจจุบันอนุยอายุ59 ปีนะคะมันเพิ่งมาเป็นช่วงเนี้ยอยู่หัวเข่ามันเสียวอะค่ะมันบอกไม่ถูกอะมันแปรบอยู่เรื่อยเลยนะคะอนุยก็ปกติทานอาหารเสริมดูแลกระดูกแต่ทานห่างๆนะคะก็คือ3 วันทานซองหนึ่งอะไรประมาณนั้นพอมีอาการต่างๆเหล่านี้อนุยก็มาทานวันละซองนะคะชื่ออาหารเสริมตัวนั้นคือเดียค่ะชอบมากเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะมันอร่อยทานง่ายในเนี้ยนะคะตื่นมาสัก9 โมง 10 โมงอนุจะฉีกใส่น้ำเย็นนะคะชงคนให้ละลายแล้วดื่มรสชาติเป็นรสส้มอร่อยมากๆวันนี้ก็ดื่มไปแล้วนะคะแล้วจริงๆเดี๋ยววันหลังนุ้ยเล่าให้ฟังว่านุ้ยผสมคอลลาเจนด้วยนะคะที่ดูแลกระดูกเสริมกันเข้าไปอีกจริงๆมันก็ช่วยอยู่แล้วเพิ่มคอลลาเจนอยู่แล้วนะคะค่ะในเดียนะคะตัวเนี้ยมันทำให้พอทานไปได้ไม่ทันถึง7 วันเลยอาการต่างๆที่มันเสียวแวบปวดแวบเป็นมันเหมือนไฟช็อตที่หัวเข่าอะค่ะหายไปจนทุกวันนี้ไม่เป็นอีกเลยนะคะเพื่อความประหยัดอันนี้ก็สามารถที่จะกินวันเว้นวันต่อไปซึ่งก็ไม่มีมาอีกเลยนะคะแต่ว่าถ้าเกิดช่วงไหนที่มันมีอาการเกี่ยวกับกระดูกหรือเข่าอะไรอันนี้มีปัญหาอันนี้ก็จะกินวันละ2นะคะก็อยากจะแนะนำนะคะสำหรับเดียอาหารเสริมดูแลกระดูกและข้อของคุณค่ะสำหรับวัยใกล้60นะคะต้องทานแล้วค่ะ